สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to the coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบน detail routing ในอดีตในสมัยก่อนเราเรียนเกี่ยวกับทำให้ routing ข้างใน React อย่างไรครับและวันนี้เราจะตั้งใจบน routing ข้างใน detail dynamic routing ข้างใน project ของเราครับทีแรกมี home link ที่นี้มี about link ที่นี้และ URL ของ about เปลี่ยนไปที่นี้และมี usersแล้วมี users เปลี่ยนไปที่นี้ด้วยครับ cool แต่ตอนนี้มี list of users และถ้าเราจะเห็นว่า URL เปลี่ยนไปด้วยครับ so มี user detail เบอร์หนึ่งถ้าเรามีประสบการณ์กับ Django อันนี้ดูชินจากที่นั่นครับ so ทีนี้มีวิธีของแสดง detail view dynamically จาก user so มี very little มี user detail เบอร์3ทีนี้และ go back ได้ถึง users ได้ครับมีคนอื่นจะแสดงว่าวิธีข้อมูลของคนอื่นจาก database ของเราครับและ go back ได้ครับ so จะแสดงว่าใช้ dynamic routing อย่างไรครับ alright เราจะเจอกันต่อไปครับ bye everybody Okay so ใน project ของเราครับมีแค่หน้าแบบนี้ดูธรรมดามี home มี about และมี users และตอนนี้ไม่มีอะไรข้างใน users เราจะเรียกข้อมูลจาก database ของเราครับและตอนนี้ผมสร้าง database ไม่มี database จริงๆแค่มี object ข้างใน project ของเราข้างในโฟลเดอร์ของ store และข้างในนี้มี data.js และข้างใน data.js มี id มีชื่อมีอายุและมีรูปของลูกค้ารูปของคนนี้ so มาจากที่ไหนถ้าเราอยากทำใช้ dataset นี้ใช้ GitHub link ได้ครับและเรียก dataset จากที่ไหนข้างใน store folder ครับโอเคก่อนเริ่มเราจะไปถึงก่อนนั้นผมแค่อยากแสดงว่าถ้าเราอยากเรียกข้อมูลจากเว็บเพจไปถึง react projects-netlify.app และข้างในนี้มี birthday reminder app และข้างในนี้ไปถึง developer tools และ view sources ข้างในนี้มี developer console มี sources และข้างใน sources มี static ข้างใน static มี JS และข้างใน JS มี data so อันนี้ทั้งหมดข้อมูลเราจะใช้ข้างใน project ของเราครับผมเรียกจากที่นี้ผม copy จากที่นี้ครับ so thank you to whoever put up the React projects I have used this data alright so ผมจะแสดงว่าใช้ข้อมูลที่นี้อย่างไรข้างใน project ของเราครับ alright so มี users ที่นี้ที่แรกผมอยากแสดงข้อมูลของ users ที่นี้ครับโอเค cool ผมจะแค่เปลี่ยนไปนี้นิดหน่อยและทีนี้แค่ใส่ทั้งหมดข้างใน return statement แบบนี้และจะใช้ fragment แบบนี้และข้างบนผมจะ import data so import data from // แปลว่านี่คือ pages ตอนนี้ผมข้างใน pages แปลว่า users ข้างใน pages directory ผมใน users และอยากไปข้างนอก pages และอยากไปข้างใน store so // จะอยู่ข้างนอก1ชั้น1อันดับ1ก้าวข้างบนข้างนอก pages และทีนี้เขียนว่า store ได้ครับและหลังจากนั้นมี data cool และถ้าเกิดว่าผมอยากเห็นว่าข้อมูลคืออะไรข้างใน users console.log data ได้ครับ so ถ้าเกิดว่าจะเปิด developer tools ของเรามีข้อมูลที่นี้มี console มี array ที่นี้ครับมีทั้งหมดข้อมูลจาก data ข้างใน data นี้ alright perfect so แสดงที่นี้อย่างไรครับมี function map ใช้ได้ครับ so data.map และข้างใน map จะมี user และข้างในนี้อยากใช้วิธีของ link ผมอยากใช้วิธีของ link เราเห็นว่า link ในอดีตในวิดีโอก่อนใช้ link เพราะว่าเราอยากใช้ dynamic programming ที่นี่ครับ so ที่นี้จะ import link from react router dom ได้ครับแต่ว่าข้างใน link อยากใช้จำเป็นต้องเพิ่ม key ข้างในนี้ so let's get rid of this first or do this first user.id และข้างใน link อยากแสดงว่า user.name
Okay so ทีนี้บนว่า warning failed prop type the prop 2 is required is marked as required in link but its value is undefined so จำเป็นต้องเพิ่ม to ทีนี้ครับ so ที่นี่มีทั้งหมดชื่อเขียนว่าทีนี้และเราจะเพิ่มคำศัพท์ to และในสถานการณ์นี้แค่อยากแสดงว่าเราจะไปถึง home let's just do this link real quick so if we do this ดูไม่ดีดูน่าเกลียด so one thing I am going to do ผมจะแค่เพิ่ม li tag ทีนี้ครับและข้างใน li จะใส่คีย์ของนี้ครับ so then we can focus ตั้งใจบน link จริงๆทีนี้ครับ so alright ดูดีขึ้น so ถ้าเกิดว่าจะติ Bernie Yates จะไปถึง home โอเคทำไมครับเพราะว่าเราแค่ไปถึง link นี้ถ้าเขียนว่า about ทีนี้ไปถึง users และไปถึง about ทีนี้ so routing เป็นถูกต้องครับแต่จริงๆไม่อยากไปถึง home หรือ about อยากไปถึง user detail ของเราอยากเห็นว่าทั้งหมดข้อมูลของ user อยากเห็นว่าชื่ออายุและรูปของลูกค้าด้วย so ไปที่ detail page อย่างไรครับ so ข้างในนี้จะเพิ่มวิธีจะลบนี้และข้างในนี้สำคัญมากใช้วิธีของ curly braces เพราะว่าเราอยากใช้ user.id ข้างใน to link ของเราครับเราอยากใช้ variable ข้างในนี้ so เราอยากแสดงว่าแบบนี้ user.id แต่ว่าไม่ได้ใช้แบบนี้ข้างใน link นี้เพราะว่า React เป็นแปลกมากจำเป็นต้องใช้ tilde ข้างนอกนี้และจำเป็นต้องใช้ path so user detail slash so ทั้งหมดคือ tilde ข้างๆเบอร์หนึ่งมีดูคล้ายๆเป็น quote แต่ว่าเรียกว่า tilde และมี tilde ข้างนอกทั้งสองด้านและมี slash user detail และหลังจากนั้นมี dollar sign เพราะว่าข้างในtilde sign นี้มี dollar sign และมี variable so this is very unique syntax ดูแปลกมากเขียนช้าๆเพราะว่าเขียนผิดเยอะมากบางครั้งจะลืม dollar sign หรือบางครั้งจะลืมcurly braces หรือบางครั้งจะเขียนทั้งหมดและเขียนแบบนี้ไม่ถูกจำเป็นต้องเขียนแบบนี้ครับ okay so now we have user detail แบบนี้ครับ and now when we refresh ถ้าเกิดว่าเราจะไปถึง link ข้างบน hey error 404 not found ทำไมครับแต่ว่าเราจะแก้ปัญหานั้นในอนาคตแต่ว่าดู URL เขียนว่า user detail เบอร์5ถ้าเกิดว่าจะไปถึง users อีกครั้ง very little user detail เบอร์3ถ้าเกิดว่าจะไปถึงเบอร์1 user detail เบอร์1 okay so now we have a dynamic URL cool และแก้ปัญหานี้อย่างไรครับ well ที่เด็กผมจะสั่งหน้าของเราเพื่อ user detail so ผมจะแค่ touch source pages user detail .js so มี user detail.js ข้างใน pages และข้างในนี้ผมจะแค่เขียนว่า export default function user detail และ return fragment function และเขียนว่า user detail so จริงๆผมอยากเห็นว่า user detail ทีนี้ครับ so if I do a refresh ยังไม่ถูกต้องครับไป user detail ทำไมไม่ถูกโอ้ยนี่แปลกมากรำคาญมากโอเค we're gonna slow down เลยจะไปถึง routes ของเราครับเพราะว่ายังไม่ติดต่อข้างใน routes so จะใช้วิธีคล้ายๆกันทีนี้ครับและมี routes ทีนี้และ users จะเปลี่ยนไป user ทีนี้ลบทีนี้และลบ users ที่นั้นจริงๆเราอยากใช้ user detail so path จริงๆข้างในนี้คือ user detail แต่ว่ามีเบอร์หลังจากนี้ใช้เบอร์ทีนี้อย่างไรครับใช้เบอร์กับ syntax แปลกมากแต่
แต่ข้างใน React จำเป็นต้องใช้ colon อันนี้เรียกว่า colon และข้างๆ colon เราจะเขียนว่า user ID โอเค cool และอันนี้สำคัญมากในอนาคตและจะแสดงว่าใช้ user ID ที่นี่หรือใช้คำศัพท์อื่นๆที่นี่ได้แต่จะแสดงว่าทำไมอันนี้สำคัญที่นี่และข้างหลังคล้ายๆกัน users เราจะแค่ใช้ route ของ user detail hey user detail มาจากที่ไหนครับเราจะ import user detail cool โอเค hey มี user detail ที่นี้มาแล้วโอเค user detail user detail cool making progress และข้างใน user detail ตอนนี้จะ import data ของเราครับ so import data from /store/data ในอนาคตถ้าเกิดว่ามี data ข้างใน database หรือใน Firebase ส่วนมากอาจจะเรียกว่า context หรือจะมี fetch function ข้างในนี้แต่ว่าเพื่อสถานการณ์นี้ผมแค่อยากใช้ data ที่นี้เพราะว่าไม่อยากเปลี่ยนไปถึงวิธีซับซ้อนมากเกินไปครับก็อยากแสดงว่ามี data local ใช้ data local เหมือนกัน database อย่างไรครับและหลังจากนั้นเราจะแสดงว่าข้างในนี้และในอนาคตจะแสดงว่าใช้ Firebase หรือใช้ Mongo หรือใช้ database อื่นๆและโอเค so ตอนนี้มี data และเรียกข้อมูลจาก data อย่างไรครับ so มี console.log data cool และผมจะ console log นี้ลบไปแล้วและข้างใน user detail มี console log data hey มี data ที่นี้ข้างใน user detail แต่ว่าไม่อยากแสดงทั้งหมดข้อมูลข้างใน user detail แค่อยากแสดงว่า id จริงๆแบบนี้ครับ so ถ้าเกิดว่าผมใช้เบอร์2อยากแสดงเบอร์2ทำให้อย่างไรครับเรียก url เบอร์2อย่างไรครับข้างใน React มี React hook เรียกว่า use params คือ use parameters and get the last element from the URL oh okay cool last element from the URL คืออะไรครับนี่ครับ so user ID so get the elements ขอโทษครับ get all the elements starting with colon from the URL so เปลี่ยนไปนั้นขอโทษครับget all the elements from the URL after the colon okay so console.log use params auto import จาก React Router DOM คืออันนี้คือวิธีจาก React Router DOM และ use params ข้างบน import แล้วครับและ use params และ use params กลับอะไร user ID และไม่มีเบอร์2เป็น string 2อันนี้สำคัญมากในอนาคตนี้ string ผมจะแสดงว่าทำไมมีอันนี้อนาคตและก่อนนั้นผมแค่อยากแสดงว่า user ID มาจากที่ไหนที่เด็กครับ so มี app routes มี user ID ที่นี่ถ้าเราเปลี่ยนไปนี้ถึง random string โอเคมี random string ที่นี่ alright ถ้าว่าผมลบนั้นดูอย่างไรครับ hey มี error 404 not found แต่ว่าถ้าว่าในนี้มี random string ข้างบนhey มี random string oops user detail random string should have gotten me at least to there alright oh ขอโทษครับไม่มี there we go ไม่มี user detail there we go user detail ที่นี้ครับ so อันนี้ colon สำคัญมาก so ถ้าจะไปถึง users อีกครั้งครับไปถึง users มี random string so ทุกทีหลังจากมี colon จะเรียกจาก use params so ในสถานการณ์นี้เราจะใช้ user ID alright so perfect okay so ข้างใน user detail ผมอยากเรียกข้อมูลจาก use params so ผมจะใช้
const user id equals to use params และผมจะแค่ console.log user id โอเค cool มี user id เหมือน object แบบนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ destructuring ใช้ destructuring ได้ครับและ refresh และมี2ที่นี่มี string 2ที่นี่รู้ว่า string อย่างไรครับเพราะว่าอันนี้คือ type of โอเค so เขียนว่า string โอเคทำไมนั้นคือสำคัญเพราะว่าอยากแสดงว่าเรียกข้อมูลจาก data อย่างไรครับ so const user เท่ากัน data dot ส่วนมากจะเขียนว่า filter โอเคใช้ได้ครับแต่ว่าจะแสดงว่าทำไม filter อาจจะในสถานการณ์นี้ไม่ดีแต่อยากแสดงว่าใช้อย่างไร so console.log type of user.id user.id และ console.log type of user id และ user id และทีนี้สำคัญมากใช้ curly braces ถ้าเกิดว่ามีมากกว่า1สายครับถ้าเกิดว่ามีแค่1 line ไม่มี line อื่นไม่ต้องใช้ curly braces ถ้าเกิดว่ามีมากกว่า2 line หรือมากกว่า1 line 2 line 3 line 4 line จำเป็นต้องใช้ curly braces และจำเป็นต้องใช้ return ด้วยครับเมื่อไรไม่ว่าอันนี้จะบ่นเกี่ยวกับไม่มี syntax ไม่ถูกต้องครับ so ที่นี่เราเห็นว่า let's refresh this real quick เราเห็นว่าที่นี่มี string และมี number 1 string to number 2 string to number 3 string to number 4 so ที่นี่บอกว่าอันนี้คือเบอร์อันนี้คือ type เบอร์อันนี้คือ type string นั่นคือมีปัญหามากเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะพยายามเขียนว่า person dot id oops ขอโทษครับ user dot id เท่ากัน user id ส่วนมากเราจะเขียนแบบนี้ so I'm gonna get rid of all of this ส่วนมากเราจะเขียนแบบนี้และเราจะคิดว่าอันนี้ถูกต้องควรทำงานถูกแต่ว่าไม่ทำงานถูกต้องครับ so if we do console.log user ไม่มีอะไรข้างใน user ทำไมไม่มีอะไรข้างใน user เพราะว่า user id ที่นี้เป็น string อันนี้คือ integer เบอร์ถ้าเกิดว่าใช้2อย่างที่นั่นthen we get a or 2 equal ที่นี้ then เท่ากันได้ครับนั่นคือปัญหาข้างใน JavaScript มาก so นี่ไม่ดีไม่เคยใช้2 equal sign จำเป็นต้องใช้ทั้ง3 equal sign และเปลี่ยนไปนี้ถึง parse int เปลี่ยนไป string ถึง integer so parse int changes a string to an integer และหลังจากนั้นมี user ที่นี้ครับperfect เบอร์2 detail 2อันนี้ id 2ถ้าเราจะไปถึง users อีกครั้ง 38มีเบอร์1ที่นี้และเท่ากันมีเบอร์1ที่นี้ awesome so มี user มาแล้วถูกต้องครับและข้างหลัง display ได้ไหมครับ let's see มี มี p tag และข้างในนี้มี user dot name ผมจะแค่ console log none and get rid of those console logs and refresh และทีนี้มีปัญหาอีกหนึ่งครับทำไมมีปัญหาอีกหนึ่งครับเพราะว่า let's take a look at user one more time อันนี้คืออะไรครับ let's copy the object และข้างล่าง user จะแสดงแบบนี้อันนี้จริงๆคือ object ทำไมไม่ใช่เพราะว่าไม่มี object จริงๆเป็น list filter จะ return list ถ้าเกิดว่าอยากใช้แค่ object และอยากแสดงแบบนี้ข้างล่าง
จำเป็นต้องใช้ object ไม่มี list อันนี้คือ array หรือ list ถ้าเราอยากใช้นี้ใช้ zeroth element in the list oh then we get Bertie Yates so ผมจะลบ zero จากที่นั้น so let's get rid of the zero and save และ oh Bertie Yates goes away และ comes back so ถ้าเกิดว่าไม่อยากจำได้ไม่กลับ array ลบนั้นได้และใช้ function find ได้และ find จะกลับ object จริงๆไม่ return array so อันนี้คือสำคัญมาก find will return a object find returns an object filter returns an array okay so ถ้าเกิดว่าอยากใช้ object จริงๆใช้ find หรือถ้าสะดวกกับ filter แค่จำเป็นต้องจำได้ว่าทีนี้จำเป็นต้องเพิ่มศูนย์ข้างหลังครับ alright so we have user name let me user age user.age และข้างบนจะแค่เพิ่ม image ของ user และ source user.image และเราจะเห็นว่าดูอย่างไร oh wow that looks okay we have all of our info แต่ว่าดูไม่ดีครับ so let's clean this up ล่าสุดจะเพิ่ม bootstrap นิดหน่อยเพราะว่าผมชอบมากและผมคิดว่าง่ายกว่าวิธีอื่น slash bootstrap.min.css และ import let's do container และ container และ button และใช้ card from React Bootstrap และข้างบน actually yeah I do want that และข้างหลังทีนี้เขียนว่า container และมี card และข้างใน card มีอะไรครับมี class name text center มี มี p5 และมี shadow alright cool และทั้งหมดนี้ใส่ข้างในได้ครับและลบ fragment นั้นได้ and then for our image let's just see how this looks ดูอย่างไรครับ hey that looks a lot better cool user detail จะใส่ข้างนอก awesome so doesn't look all that amazing but looks decent good enough และถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไปได้ครับ but doesn't look too bad และอยากใส่ background ของนี้ได้ครับ so we got style equals to background and ผมจะแค่ make up number 49 EC A3 or A4 let's see what that looks like not too great but alright และสุดท้ายอยากใช้ button ข้างหลังเพื่อ I'm gonna change that color that looks pretty bad ขอโทษครับ Ugh, that looks even worse alright let's try that looks better softer on the eyes ขอโทษครับเลยจะใช้ link ทีนี้เพราะว่าอยากกลับถึงusers so เพิ่ม link import or from react router dom และ link ทีนี้จะใช้ to เขียนว่า users ทีนี้ก็ได้ครับและเขียนว่า go back so this will have its own styling อันนี้จะมี styling ของเองเพราะว่ามี bootstrap มี link styling so ทีนี้ผมจะแค่เขียนว่า variant to make this a little bit easier to read info and there we go so go back ได้ครับมี Lola Gardner cool go back และมี Bertie Yates Larry Little
และมี Sean Walsh so ทั้งหมดถูกต้องครับและมี dynamic routing ตอนนี้ครับมี detail view ถ้าเกิดว่าอยากชอบDjango syntax มีคืออันนี้คือ list view และอันนี้ detail view ทั้งหมดใช้ในJavaScript React และอันนี้ดีมากเพราะว่าข้างใน network ถ้าเกิดว่าเราจะ reload ทั้งหมดนี้ใช้ไม่ได้ใช้ reload ข้างในนี้ไม่เหมือนกัน Django จำเป็นต้อง reload ทุกนะ Python ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นครับแค่จำเป็นต้องloaded แล้วก็ถ้าเกิดว่ามี images จะแค่ load images แต่ว่าน่าจะไม่มี reload all of this is really fast เพราะว่า built into the browser แล้วครับสั่งข้างในbrowser แล้ว so we can see that's very little consumption on time usage here alright so with that แค่อยากทบทวนเราทำอะไรบ้างครับจริงๆเราแค่มี users และเรียกข้อมูลจาก data store ของเราครับอันนี้คือ Firebase อันนี้คือ database อื่นๆและเราแค่ import ทั้งหมดนั้นข้างใน users และแสดงว่าข้างใน user list ที่นี้ครับและมี user list ที่นี้แค่เพิ่ม link ถึงทุก user ถึง detail page และ user detail ไปที่ไหนครับอันนี้ syntax แปลกมากแต่ว่าสำคัญมาก there's a lot of colons and a lot of curly braces มี curly braces เยอะมากมี black quotes อันนี้ข้างๆเบอร์หนึ่งบนคีย์บอร์ดอันนี้เรียกว่า tilde และที่นี้มี dollar sign เราเรียกว่าเราเห็นนี้ข้างใน JavaScript และหลังจากนั้นเราสั่ง route ของนั้นด้วยครับทีนี้มี route ของนั้นและเราเห็นว่าทีนี้ colon เป็นสำคัญมากที่สุดเพราะว่าเราจะใช้วิธีเพื่อ parse นี้อย่างไรครับมาใน user detail และข้างใน user detail มี use params เพื่อเรียกทุกข้อมูลจาก URL หลังจากนี้ colon so ทุก params จะ destructure ข้างใน user ID และเราเห็นว่าแตกต่างระหว่าง filter และ find returns an object filter returns an array ถ้าเกิดว่าอยากใช้ filter จำเป็นต้องเพิ่ม filter location เป็น0ที่นี้ครับหรือใช้ find ก็ได้ครับและหลังจากนั้นผมจะ console log that หลังจากนั้นแค่แสดงข้อมูลข้างใน user detail หน้าของเราครับ and then we have this beautiful page and then we are good to go all right and with that ถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody